รู้สึกยังตื่นเต้นอยู่ครับแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าพี่ๆกรรมการแบบเฟรนลี่มากแล้วก็คุยดีมากครับเป็นกันเองมากเลยครับเขาก็ถามเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยแหละครับแบบใช่ประมาณนั้นครับ ถามแค่นี้เลยครับได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อนายชยานินแอบส่งตัวครับชื่อเล่นชื่อโฟน้ำหนัก58ครับสูง183ครับทำไมถึงมาสมัครที่นี่ครับเพราะว่าเห็นใน TikTok แล้วมันน่าสนใจครับความน่าสนใจคืออะไรครับก็ดูแล้วดูน่าจะดูแลเด็กในค่ายดีอะไรพวกนี้ครับดูน่าอยู่เสียใจด้วยครับคุณมาผิดที่ถูกแล้วมาถูกแล้วเฮ้ยก็ไม่ได้คอมเมนต์นะครับเขาก็แค่นั่งคำน่าเห็นผมอ่องๆมาครับประมาณนั้นนะความสามารถพิเศษคือทำอาหารด้วยซึ่งน้องจะทำโชว์ซึ่งเอาเครื่องครัวมาไหมครับวันนี้ไม่ได้เอามาครับส่วนใหญ่ทำเป็นอาหารอะไรครับของหวานผมเคยเรียนทำอาหารมาแต่ที่ผมชอบคือจะเป็นพวกของหวานพวกเบเกอรี่มากกว่าครับแบบทำแบบเป็นเกี่ยวกับขนมอย่างนี้ไหมครับใช่แล้วก็แบบพวกเกี่ยวกับแกะสลักหรือว่าแบบงานฝีมือผมจะชอบแบบพวกนั้นมากกว่าต้องเขียนแกะสลักเพิ่มใช่จริงๆต้องเขียนแกะสลักนะเราต้องแกะสลักเอามีดเข้ามาในห้องแล้วก็ลองแกะสลักโต๊ะไอ้นี่ดูสิตื่นเต้นครับตอนแรกง่วงมากตอนนั่งรออยู่ในห้องแบบรอแบบลำดับเรียกเข้าไปครั้งที่2ก็คือรู้สึกง่วงแล้วพอแบบใกล้คิวแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วหนาวด้วยตอนนี้ทุกอย่างแบบปนกันไปหมดเลยผมสั่นมากคือจะบอกว่ารอบแรกที่เข้าไปอ่ะผมยืนขาสั่นมากแต่ว่าด้วยกางเกงผมมันใหญ่เขาก็เลยไม่รู้ผมยืนขาสั่นอยู่แบบนี้ผมแบบตื่นเต้นครับไม่เคยจริงๆต้องถามว่าแบบอันนี้เป็นการแคสแบบนักแสดงครั้งแรกของผมด้วยครับสวัสดีครับชื่อธนาทิพย์ศรีทองสุขครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับอายุ29ปีครับสูง180ครับน้ำหนัก65ครับแบงค์เล่าความเป็นตัวเองให้พวกพี่ฟังหน่อยก็ความเป็นตัวเองเหรอครับจริงๆผมก็เป็นคนขี้เล่นครับสนุกเฮฮาหมายถึงว่าถ้าเกิดอยู่กับคนที่แบบไม่ค่อยสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่แบบพูดน้อยครับแต่ถ้าแบบรู้จักกันแล้วสนิทกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดแบบพูดปกติไปจะถึงอาจจะแบบบางคนอาจจะบอกว่าพูดเยอะก็ได้ครับแล้วแต่แบบสถานการณ์แบบรอบข้างครับความสามารถพิเศษคือร้องเพลงเขียนมาอันแรกแปลว่ามั่นใจมากโอ้ไม่ได้เรียงครับ ก็ความสามารถพิเศษก็คือเราทำอันไหนได้เราก็เขียนลงไปครับนั่นแหละอันแรกที่เรานึกออกมันแปลว่าจริงๆแล้วเรามั่นใจไงไม่ก็ส่วนมากความสามารถพิเศษคนส่วนมากก็น่าจะเป็นร้องเพลงกับเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่เมื่อกี้เขาบอกว่ามีกระโดดตีลังกา30 รอบเราก็มียืนพื้นด้วยนิ้วโป้งใช่มีคนที่หลับตาปุ๊บแล้วหลับเลยใช่อันนั้นผมทำไม่ได้ครับโอเคงั้นร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับปรากฏการณ์แสนโรแมนติกที่กำลังเกิดบอกเลยว่าทำให้ใจไหวหวั่นนี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหมเรื่องจริงใช่ไหมที่เธอมาปรากฏตัวปรากฏการณ์แสนโรแมนติกที่มาสะกดให้ใจพร้อมเป็นของเธอได้โปรดช่วยรับมันไว้ให้ฉากสุดท้ายสมบูรณ์ให้ปรากฏการณ์ได้เป็นเรื่องจริงตอนแรกเขาถามว่ามีความสามารถพิเศษอะไรเขาก็อ่านในใบผมก็ว่าร้องเพลงเต้นอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเขียนร้องเพลงมาแรกเนี่ยแปลว่ามั่นใจมากเลยใช่ไหมบอกผมก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแบบความสามารถพิเศษคนเราแบบสแตนดาร์ดก็น่าจะแบบร้องเพลงกับเต้นหรือเปล่าผมก็เลยแบบเขียนลงไปอะไรเงี้ยเขาก็ให้ร้องเพลงหนึ่งครับก็ร้องไปแต่ว่าแบบโอ้โหแบบไม่ค่อยแบบประหม่าเขาเรียกว่าประหม่าแล้วกันนะใช่ครับโล่งครับโล่งมากโอเคแบบรู้สึกว่าทำเต็มที่แหละแล้วก็สนุกดีครับสนุกที่ได้เข้ามาอยู่ในบรรยากาศออดิชั่นหรือการคัดเลือกแบบนี้คือตอนแรกเตรียมมาเยอะมากสุดท้ายไปก็แบบกรรมการใจดีสัมภาษณ์แล้วก็แบบคุยกันเรื่อยๆฮะสนุกดีครับไม่เครียดนะก็เป็นกันเองอาจจะแบบเราเข้าไปเราก็เป็นกันเองตั้งแต่แรกด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าทำได้โอเคอยู่นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับท่านคณะกรรมการผลยังไงก็ตามนั้นครับยอมรับมันครับก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมมั่นใจไหมแอบมีสะดุดนิดนึงครับแต่ว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบของกรรมการอีกทีนึงนะครับแต่ก็ทำเต็มที่แล้วครับผมตอนนี้เอาจริงๆผมไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าทำเต็มที่แหละแล้วก็คงไม่เสียใจถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วมันก็พอใจกับผลงานตัวเองครับ
เราก้าวเข้าไปห้องเนาะแล้วก็เห็นคณะกรรมการ4ท่านรวมถึงมีพี่สงกรานต์ด้วยพี่สงกรานต์ตัวจริงคือแบบเราคิดว่าเขาจะตึงหรือเปล่านะแบบเป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ท่านหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่พอเข้าไปก็รู้สึกว่าผ่อนคลายกว่าที่คิดเยอะเลยมันทำให้เพอร์ฟอร์แมนซ์ของเราออกมาได้มากขึ้นครับ พี่เมย์บอกว่าให้ลองทำเป็นผู้ชายอบอุ่นคุยกับพี่สงกรานต์อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเป็นอะไรที่เราไม่ได้เตรียมไว้อะไรเงี้ยเราเตรียมแบบซีนอารมณ์ซีนอะไรอย่างงี้ไว้ไงแบบซีนโกรธซีนร้องไห้ซีนอะไรเงี้ยแต่แบบต้องมาเป็นผู้ชายอบอุ่นก็เลยแบบรู้สึกแบบเฮ้ยแบบผิดจากมูที่เตรียมมานิดนึงแต่ว่าก็โอเคฮะได้ลองทำอะไรใหม่ๆครับสวัสดีครับเอี่ยมนะครับพงศกร อารยจักรครับอายุ29 ปีครับตอนนี้สูง183ครับแล้วก็ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นลูกเรืออยู่ครับหรือว่าเป็นสจ๊วตอยู่ครับ ทำไมถึงมาสมัครครับ ทำไมถึงมาสมัครใช่ไหมครับจริงๆแล้วงานในวงการบันเทิงครับเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเป็นความฝันเป็นสิ่งที่ชอบมากๆแต่ว่าเหมือนก่อนหน้านี้ครับเราปิดตัวเองมาตลอดเพราะเรารู้สึกว่าแบบก่อนหน้านี้ครับขี้อายแล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยใช่แล้วพอเราอยู่ต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันรู้สึกไกลตัวมากเลยครับมันไกลตัวมากมันรู้สึกว่าเอื้อมไม่ถึงแต่พอวันหนึ่งที่ได้มาทำงานที่กรุงเทพคือเจอดาราเยอะมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันใกล้กับเรามากอะไรเงี้ยครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เอื้อมถึงใช่ก็เลยให้โอกาสตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าถึงแม้อายุจะเยอะแล้วแต่ว่าก็ยังไม่อยากหยุดความฝันไว้เท่านี้อะไรเงี้ยครับใช่จริงๆอยากบอกตั้งแต่ในห้องครับว่าจริงๆผมอายุเยอะแล้วใช่ไหมแต่ว่าการที่ผมมาในครั้งนี้ครับก็เหมือนจะเป็นตัวแทนให้กับเพื่อนๆรุ่นอายุเดียวกันด้วยที่เขาเหมือนช่วงเวลาวัยรุ่นถูกขโมยไปจากเจ้าโควิดใช่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าผมได้ใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าเพื่อนๆนะครับที่อายุใกล้ๆเคียงกันหรืออาจจะเป็นพี่ๆอย่างเงี้ยครับทุกคนอาจจะมีเขาเรียกว่ามีกำลังใจที่จะมาหรือว่าทำอะไรก็ตามที่ทำตามฝันของตัวเองอะไรเงี้ยครับใช่ความสามารถพิเศษไหมคะ ความสามารถพิเศษกันดีก ควา ว่าม สามารถพิเศษคือ ชอบบุคลิกเรา เดินแบบ แต่จริงๆให้ทำอะไรก็ได้นะฮะหมายถึงว่าตีลังกา อยากให้วิทย์ แสดงผมว่าผม โป้ง แสดงได้อยู่ใช่ แสดงได้อยู่แสดงด้วย แสดงได้ด้วยเหรอ อยากเห็นการแสดงแหละ ผมว่า งั้นติดไวเลสให้เรียบร้อย ได้ครับอาจจะเป็นฮะ อยาก อยากเห็นอะไร อยากเห็นอะไร อยากเห็นบทผู้ชายอบอุ่น บทผู้ชายอบอุ่นเหรอ ใช่ขออบอุ่นเลย รู้แล้ว ได้ครับ กูรู้เลยฮะโอเค ไม่ อบอุ่น ตั้งแต่ว่ารู้ตั้งแต่อยากให้เพิ่มกล้ามนะ ครับ อบอุ่นใส่เขาเป็นคนที่เราแอบชอบ ดูแลมานานแบบเฟรนด์โซนอ่ะ พี่สงกรานต์ครับวันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เข้ามาได้นะเข้ามาได้นะ จริง ๆ อยากบอกว่าอยากกินกะเพราปลาวานเนี่ยกินเรื่องปลาวานเลยแหละ มันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าจะพยายามฮะถ้าใกล้เคียงได้ไหมอะไรที่มันถ้ามันไม่ใช่ปลาวานเป็นอะไรแทนแถวๆนี้ได้ไหมครับ ไม่อยากได้ใกล้เคียงนะครับผมอยากได้ปลาวานเลยครับ ได้ครับแล้วถ้าเกิดว่าได้กะเพราปลาวานมาแล้วยมจะได้อะไรตอบแทนไหมครับ บอกเลยว่าเอ็มก็จะได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบที่แบบไม่เคยได้มาก่อนเลยบอกเลย ได้ครับ แต่จะรับมือได้เปล่า ก็ต้องรอดู ต้องรอดูด้วยเหรอรู้จริงๆนะของดีมันเป็นไงวะแล้วสรุปจะได้กินไหมกะเพราปลาวาน โอเคเดี๋ยวรีบไปหา โอเค ขัดยัง อันละมันยากตรงเล่นกับพี่สองนี่แหละ ทำไมอ่ะ ชุดใหญ่ไฟกับพี่เพื่อนเสียงอีสานหรืออะไร ไม่ใช่นกน้อยไงเลยพอ อยากกินกะเพราปลาวานจริงปะ จริง จริงปะเดี๋ยวไปญี่ปุ่นรอบนี้เดี๋ยวไปหา ไม่เอา ใส่กระป๋องมาให้เขาเลยแล้วผัดกะเพราเอง ตื่นเต้นกว่าเดิมที่ผมบอกไว้ผมตื่นเต้นกว่าเดิมเพราะว่าถ้าให้ร้องให้เต้นนี้ผมแบบเขินอยู่นะ แต่ถ้าแสดงผมก็เต็มที่เหมือนกันไม่รู้ว่ากรรมการเขาจะให้บททดสอบอะไรมา ไม่รู้ว่าร้องเต้นแสดงหรืออะไร ถ้าแสดงผมก็ทำเต็มที่ถ้าร้องกับเต้นก็พอทำได้เหมือนกันจะทำให้ได้ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับวอร์ม สวัสดีครับผมวอร์มครับชลธรตั้งอมรรัตน์ อายุน้ำหนักส่วนสูงเนี่ย อายุ 20 จะ 21 ปีครับส่วนสูง 180 น้ำหนัก 67 ครับอยากทำจมูกครับที่อยากทำแต่ก็กลัวเจ็บแต่ก็อยากลองทำครับกลัวครับแต่ว่าถ้าสมมติวางยาสลบผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ ถ้าเกิดได้สัญญกรรมบอกว่าอยากสัญญกรรมจมูกผิวหน้าเพราะรู้สึกว่า
ทำจมูกจะทำให้โครงหน้าเปลี่ยนแล้วก็เข้าที่มากขึ้นเหรอครับ ใช่ครับ ผมอาจจะลายมือเละนิดนึงขอโทษครับ ผมตั้งใจเขียนแล้วผมลายมือไม่ค่อย โอ ส เค วย อันนี้ตั้งใจแล้วเนาะ ตั้งใจครับ โอเคทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นครับ ก็ผมรู้สึกว่าบางคนบอกว่าผมกรามตรงนี้แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกล้ามเนื้อผมรู้สึกว่ามันมีก็ดูโอเคไม่ได้แย่มากหรือถ้ากรรมการอยากเปลี่ยนได้เลยผมไม่ซีเรียสแต่แค่รู้สึกว่าถ้าสมมติปรับเปลี่ยนจมูกมันจะทำให้โครงหน้ามันดูดีขึ้น มองกล้องเลยครับ เขานับเปิดหน้าผากอีกอันนี้คืออ๋อหน้าผากไม่ได้กว้างมาก แต่ไม่เคยสันอะไรมาเลยนะ ไม่เคยอะไรเลยครับ หัตถการเคยไหมครับ ไม่เคยครับ กลัวเข็มปะกลัวเจ็บปะ ก็กลัวอยู่คือส่วนหน้าผมยังไม่ค่อยกล้าเล่นเลย อ๋อไม่ต้องห่วงเขาว่าไงสลบลุก โอ้ยโอเคได้ครับได้เดี๋ยว หันข้างไหมครับ ข้างคือข้างนี้เลย ข้างที่มั่นใจก็ได้ มั่นใจข้างไหน ไม่รู้กันทั้งสองข้างก็ได้ โอเคงั้นหันข้างนี้ก่อนอ่ะขอดูอีกฝั่งค่ะ ผมรู้สึกว่าตรงจมูก เพราะว่ากับผิวคือผิวอาจจะฉีกก็ได้แต่ถ้าสัญญกรรมผมว่าตรงจมูก เพราะว่าถ้าสมมุติแบบจมูกผมโด่งมากขึ้นหรือเข้าที่มากขึ้นจะทำให้ผมดูดีได้มากกว่านี้ในมุมกล้องด้วยครับโล่งขึ้นแต่เหนื่อยครับเพราะว่าผมแสดงเต็มที่เลยเสียงหลุดออกมานอกห้องเลยได้ยินกันหมดเลยขอโทษครับหมาไม่ได้กัดผมจริงๆนะผมแค่แสดงเฉยๆเมื่อกี้เป็นบทที่ผมก่อนอื่นผมเป็นคนเลี้ยงหมาแล้วก็ผมเพิ่งไปแคสหนังเรื่องนึงมาแล้วคราวนี้ผมเล่นผมเป็นเด็กเกเรจะไปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงแล้วคราวนี้เหมือนผู้หญิงแอบเล่นกับหมาผมก็เลยแบบไปเห็นแล้วคราวนี้เขาแบบมามองผมก็เลยแบบเอ้ยเปลี่ยนเรื่องทำเป็นชวนคุยแล้วก็จะไปถ่ายใต้กระโปรงเขาแล้วคราวนี้หมาเขาเห่าคราวนี้ผมก็ล้มตกใจหมาก็เลยเขาสั่งหมามากัดผมก็เลยร้องโอ้ยแบบที่พี่ได้ยินไงครับ อยากเห็นการแสดงจังเลย มีเตรียมอะไรมาให้ดู เตรียมมาครับเตรียมมาเมื่อกี้เลย มา เราว่าผมไปแอบถ่ายผู้หญิงแล้วผู้หญิงจับได้ผู้หญิงสั่งหมามากัดผม โอเค จริงๆเมื่อกี้เล่าแค่เนี้ย โอเค เมื่อกี้เล่าแค่นี้ได้เลยแล้วก็จะสลบไปเล่นจนถึงสลบ จะถึงสลบ โดนกัดแล้วสลบโอเค อ้าวไปจัดไป ขอวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ได้เลยครับ ระวังไวเลสกระแทกด้วยนะ เฮ้ยผมต้องใช้โทรศัพท์ในการถ่ายด้วยนี่ผมลืมจะวางโทรศัพท์อะไรเนี่ย ให้บอง โอเคมา 5 4 3 2พอดีอาจารย์ให้เรามาช่วยเชิญเธอแบบมาถ่ายเชิญชวนแบบวันครูหน่อยว่างปะพอดีอาจารย์ฝากเรามาถ่ายโอเคปะเดี๋ยวเธอมายืนตรงนี้ก็ได้ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะตรงนี้เลยขอขยับขวานิดนึงได้พร้อมนะเมื่อกี้เรากดไม่โอเคมุมก็ไม่โอเคขออีกรอบนึงได้ปะพอดีเสียงมันไม่ค่อยได้ด้วยขอขยับไม้ใกล้เรานิดนึงเฮ้ยโอ้ยปล่อยกูไอ้หมาโอ้ยปล่อยกูอีกโอ้ยจบแล้วคัดค่ะ อ๋อคัดครับ สรุปแล้วไง อยากดูบทอื่นก็ได้นะผมเล่นให้ได้เลย อ๋อไม่มีร้องเพลงไงใช่ไหม อ๋อไม่มีร้องเพลงเขาก็เลยไม่พูดอ๋อเขาเงียบอยู่อ๋อ สกิดจนไหลกูจะหักอยู่แล้วเนี่ย ถ้าพี่อยากฟังผมก็ร้องก็ได้หรือผมจะร้องไม่พอก็เถอะ ไม่ต้องไม่เป็นไร ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเราได้เจอกันรอบหน้าเดี๋ยวว่ากัน ใช่เดี๋ยวว่ากัน ได้ครับ โอเควันนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณวอร์มมาก ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับผมก็ตื่นเต้นอยู่ตั้งนานแต่พอเข้าไปก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับผมก็เลยออกมาได้ดีพยายามเขาเรียกว่าอะไรเราทำเต็มที่ของเราแหละนะครับผม
ตอนแรกเราบอกก่อนว่าเรามีผลงานอะไรบ้างครับผมแล้วก็พี่สงกรานต์กับที่ทีมเขาก็ขอดูเราก็เลยเปิดฉากให้ดูถือว่าโชคดีเราจะได้ไม่ต้องเล่นซ้ำ ก่อนหน้านี้ไปซ้อมอยู่ตั้งนานเพราะลืมบทไปแล้วก็โอเคเราก็ไม่ต้องเล่นซ้ำแล้วก็เปิดให้เขาดูเลยแล้วก็มีร้องเพลงนิดหน่อยครับผมว่าก็ไม่นะเพราะว่าเราเจ็บจนชินแล้วเรื่องแบบนี้ที่แคสงานไม่ผ่านเราก็คิดว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้เราก็แค่พยายามต่อไปอาจจะเจองานที่เหมาะกับเราก็ได้ครับคือก่อนที่จะเข้าใช่ไหมผมแอบตื่นเต้นนะพอเข้าไปแล้วเราได้เจอคณะกรรมการรู้สึกโล่งมากเลยฮะรู้สึกแบบยกภูเขาจากอกการแคสงานมันก็ต้องมีได้มีไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าบางคนแบบว่าหล่อมาเลยพูดแบบมีผลงานมาเขาก็ยังไม่ได้ก็มีอะเรารู้สึกว่าแค่เราทำต่อไปให้มันดีที่สุดก็พองานนี้ไม่ได้งานหน้าอาจจะได้ก็ได้วันอาจจะไม่ใช่วันของเรารู้สึกว่าตอนเข้าไปอ่ะคือเราคิดว่าเราจะเก่งกว่านี้แต่เราพยายามแบบสร้างสถานการณ์คุยเล่นคุยเก่งอย่างเงี้ยมากกว่าตอนเช้า สวัสดีครับชื่อพิวนะครับส่วนสูง175น้ำหนัก72ครับพูด3อย่างลักษณะ3อย่างนี้เรานึกถึงเราเช่นแบบน่ารักจริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมเป็นคนพูดเก่งนะครับ พูดเก่ง จริงใจ จริงใจ บอกตัวเองเป็นคนจริงใจนี่ไม่เอาดีกว่า ไม่เป็นไร ถอนข้อนั้น พูดได้ พูดเก่งอารมณ์ดีไม่เครียดง่ายแบบปรับตัวเข้าทุกสถานการณ์อารมณ์ดี ใช่ครับ ปรับตัวเก่ง ปรับตัวเก่ง พูดเก่งปรับตัวเก่ง พูดเก่งปรับตัวเก่งแล้วก็ร้องเพลงครับ ร้องเพลงไม่ใช่ลักษณะนิสัยอย่างเงี้ย ไม่ใช่เหรอ เอางี้ร้องเพลงเลยดีกว่า ถ้าจะใส่ขนาดนี้ร้องให้พี่ฟัง ผมว่าเตรียมมาเยอะมากเลยแบบตื่นเต้นมาก งั้นร้องเพลงก่อนคลายความตื่นเต้นปะ 1 2 3แล้วผมมีหลายเพลงมากนะแบบหลายแนวอย่างเงี้ย เอาแนวที่มั่นใจที่สุดก่อน โอเค1 2 3ถ้าบอกเธอไปแล้วพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราจะเป็นคนรักกันหรือฉันจะเสียเธอไปเพื่อนที่คอยแอบรักเธอยังไม่พร้อมจะเสียใจฉันคงไม่มีเธอในไว้อย่าบอกเธอเลยนะอย่าบอกให้เธอได้รู้ว่าฉันเองที่รักเธอเท่าไรอย่าบอกเธอเลยนะซ่อนมันไว้แค่ข้างในพื้นที่ที่ขอเก็บเอาไว้รู้แค่คนเดียวทำไมถึงมาสมัครที่นี่ครับ คืออันดับแรกเลยครับผมอยากเป็นนักแสดงครับผมแบบอยากทำงานด้านวงการอ่ะผมเพิ่งมารู้ตัวที่หลังแบบเมื่อไม่นานมานี้ครับแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่แบบว่าฝึกร้องเพลงมาแต่แรกรู้สึกว่าชอบการร้องเพลงแต่ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากเทคคอร์สอย่างเงี้ยมากครับแต่ก็ฝึกมาเรื่อยๆชอบมาเรื่อยๆ โอเคอ่ะถ้ามีโอกาสเราเจอกันยังไงจะติดต่อกลับไป ขอบคุณ คุณค่ะผม หวังว่าจะได้เจอกัน ขอบคุณครับ และนี่คือช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดเมื่อความคิดเห็นของกรรมการเริ่มแตกต่างใครจะเป็นคนที่สามารถโน้มน้าวใจคณะกรรมการได้สำเร็จ ใครก่อน เริ่มอ้นค่ะ คาแรคเตอร์ร้าย หล่อร้ายหน้าเลว ใช่ แล้วเราอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ยื่นบทให้น้องอีกเรื่องหนึ่งที่น้องไม่ได้มาแคสถูกต้อง แต่ว่าเรื่องนั้นน้องจะได้เป็นคนดี ใช่ที่ดูร้าย ที่น่าร้าย ที่ดูเลว และทุกคนจะเข้าใจว่าเลว แต่เป็นคนดี ต่อไปน้องหัว น้อง น้องพิว หัวน้องพิว น้องพิวพี่ว่าเขาให้ความรู้สึกเหมือนแบบนักแสดงญี่ปุ่นที่เคยทำงานด้วยอ่ะเขามีความหน้าญี่ปุ่นอ่ะ แต่ก็ดูเป็นคนอารมณ์ดีด้วย ใช่น่ารักอองดี อารมณ์ดีมากเลยแบบว่าหัว ใช่ในฝั่งรู้สึกนักแสดงรู้สึกอยากได้เหมือนกัน แต่ว่ารอดูว่าพอเข้าไปเรียนแล้วจะแบบได้แค่ไหน เป็นคนที่พูดเยอะแต่ไม่น่าเบื่อ ใช่ ไม่ได้รู้สึกน่ารำคาญอ่ะแบบนั้น ร้องเพลงให้4เลย โอ้ยร้องเพลงให้4เลยเหรอร้องเพลงเรามีเขียนดีนะได้อยู่ได้แหละเนี่ย ได้แหละคืออะไรอะ ได้แหละคือแบบได้แล้วพอเริ่มเปลี่ยนหยิบแหละ แล้วตอนหลังเอามาอ่านจะจำได้ป่าวว่าได้ ได้แหละมันจะลอยเข้ามาว่าแบบคนนี้ร้องเพลงได้เลยนะมันจะดีแต่ถ้าแบบร้องเพลงได้แหละมันจะแบบเขาได้ดีอยู่นะคือพยักหน้าอยู่อะไรเงี้ยใครก็ได้1ที่2กับมันเขาเหมือน2คนสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่าก็พูดกันอยู่อยู่ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ลองพูดดิ ก็ยังไม่รู้เลยว่า ไม่แต่เราว่านะ
เราว่าไอ้คนเนี้ยไม่แต่หนูว่าคนนี้มันก็ ไม่เราว่าคนเนี้ย ไม่ แบบ ลองดูก่อน ร้อง ไง เพลงเนี่ยอาจจะต้องปรับพื้นฐานใหม่หน่อยเอาพูดสิ เอาโอเคก็มันก็น่ารักดีแต่ไม่รู้จะลงคาแรคเตอร์ไหน ใช่แต่ร้องเพลงได้นิดหน่อย ตอนแรกเขียนได้แล้ว พอเริ่มเข้าท่อนนิดหน่อย จบแล้วของพี่จบละประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันทีว่าสุดท้ายเราเคาะออกมาเป็นใครเนาะเพื่อจะเอาไปลง cast acting กับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้ว พี่สงสามารถแก้ได้ทั้งหมด อ้าวก็เราที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ให้คะแนนต่ำขนาดนั้นปะก็แบบได้มี1ไหมคะมีลบมีติดลบไหมคะ มี1/5 ไม่มีลบ มี0ไหมคะ ไม่มี ถ้างั้นแปลว่าแก้ได้ทุกคนเลย โอเค เชื่อว่ามีคนที่ถูกเลือกแล้วก็ไม่ถูกเลือกอยู่แล้วครับแล้วก็คนที่ถูกเลือกก็ยินดีด้วยนะครับผมแต่ก็เชื่อว่าถึงแม้จะถูกเลือกวันนี้มันไม่ได้สุดทางอ่ะมันแค่เริ่มต้นใหม่มันแค่เริ่มถนนเส้นใหม่เท่านั้นเองมันไม่ได้หมายความว่าคุณถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ชนะ แต่ก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิตหรือเส้นทางอาชีพนี้อยู่ดีส่วนคนที่ไม่ถูกเลือกไม่ต้องเสียใจเลยครับแค่ไม่ยอมแพ้ผมว่ายังไงสักวันหนึ่งทุกคนก็จะมีโอกาสที่วิ่งเข้ามาไม่ว่ามันจะเป็นทางใดหรือทางหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่หยุดคุณจะมีโอกาสเรื่อยๆครับผมอยากฝากน้องๆทุกคนนะคะในเมื่อเราได้รับโอกาสนี้แล้วอยากจะให้ทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่อยากให้น้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้องเพลงบุคลิกนำเสนอความเป็นตัวเราออกมาไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนอื่นพี่อยากเห็นความเป็นตัวเราและอยากรู้ว่าความตัวเรามันจะตรงกับคาแรคเตอร์ที่พี่ตามหาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะพี่อยากเห็นน้องๆทุกคนที่แบบทำเต็มที่อยากเห็นว่าใช้โอกาสนี้ให้มีประโยชน์สูงที่สุดค่ะเหมือนที่บอกอะเราว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วล้วนดีทั้งนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะทำมันได้ดีหรือทำมันไม่ได้ดีอะสุดท้ายสงกรานต์รังสรรค์คนนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้เองถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่ถึง 30% เลยด้วยซ้ำสุดท้ายสิ่งที่คุณพรีเซนต์ทั้งหมดทุกอย่างที่เป็นตัวคุณนั่นน่ะคือตัวที่ตัดสินคุณไม่ใช่ผมไม่ต้องกลัวผมก็ขอฝาก The Apollo Project ด้วยนะคะที่มีเมวายทำร่วมกับ DA ค่ะแล้วก็ได้พี่สงกรานต์แล้วก็คุณนิวมาช่วยในงานนี้ด้วยค่ะผมเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วล้วนเป็นเรื่องที่ดีครับพี่ก็หวังว่าจะเจอน้องๆที่ตามหานะคะก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับมีเมวายกันนะคะและนี่คือโฉมหน้าของเหล่าผู้สมัครทั้ง13คนจากผู้สมัครกว่า100ชีวิตที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้นจากกรรมการ The Apollo สัปดาห์หน้าเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้มากขึ้นกับบทพิสูจน์ความสามารถที่กำลังรอคอยพวกเขาอยู่ติดตามรับชม The Apollo Project ทุกวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกาไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ The Apollo Project และ Me My Why